เด็กหนุ่มตัดต้นตะเคียนทองมาทำเรือวิญญาณลึกลับจึงปรากฏตัวการเดินทางเพื่อตามหาดอกตะเคียนทองในตำนานระหว่างชายหนุ่มนาคสาวและเด็กหญิงลึกลับจะลงเอยยังไงมีเรื่องน่าตื่นเต้นอะไรรอพวกเขาอยู่บ้างเดี๋ยวมารับชมกันครับกับเรื่องราวของนาคินีลิขิตนาคเงาตะเคียนครับณหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำมีหมอยาใจดีคนหนึ่งที่ชาวบ้านเรียกขานกันว่าหมอมนอาศัยอยู่ในเรือนไม้หลังเก่าๆที่มีสวนสมุนไพรล้อมรอบซึ่งสมุนไพรเหล่านั้นหมอมนก็จะหยิบมาปรุงยารักษาชาวบ้านอยู่เสมอและนอกจากที่เขาจะเป็นหมอยาแล้วหมอมนยังเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่ต้องดูแลลูกสาวฝาแฝด2 คนเพราะแม่ของพวกเธอเนี่ยได้ตายจากไปตั้งแต่วันคลอดและแม้จะลำบากมากแค่ไหนแต่หมอมนก็ยังเลี้ยงดูลูกสาวด้วยความรักสอนวิชาการเป็นหมอยาให้กับทั้งคู่อย่างครบถ้วนและเมื่อเดือนและดาวเติบโตเป็นสาวคู่แฝดจึงไม่ใช่เพียงแต่เป็นสาวสวยเท่านั้นแต่เป็นสาวที่มีความรู้ความสามารถในการรักษาคนเป็นอย่างดีอีกด้วยชีวิตครอบครัวของหมอมนเนี่ยนะครับดำเนินไปอย่างสงบสุขจนกระทั่งวันหนึ่งชาวประมงในหมู่บ้านคนหนึ่งที่ออกเรือไปไกลแล้วกลับมาพร้อมกับโรคประหลาดที่แพร่กระจายไปในหมู่บ้านอย่างรวดเร็วหมอมนและลูกสาวเนี่ยก็พยายามช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างเต็มที่แต่โชคร้ายหมอมนดันติดเชื้อไปอีกคนเดือนและดาวจึงต้องผลัดกันดูแลพ่อและรักษาชาวบ้านไปพร้อมๆกันจนไม่นานนักสมุนไพรสำคัญที่ใช้ในการปรุงยาก็เริ่มขาดแคลนในสวนรอบบ้านเนี่ยก็ถูกเก็บมาใช้จนหมดแล้ว2 พี่น้องก็เลยจะต้องขึ้นไปหาสมุนไพรบนภูเขาแม้หมอมนเนี่ยจะพยายามห้ามเอาไว้เพราะเป็นห่วงแต่ก็เพื่อที่จะช่วยพ่อและชาวบ้านเดือนและดาวจึงต้องไปทั้งคู่เนี่ยนะครับมุ่งหน้าสู่ป่าลึกใช้เวลาเดินทางนานถึง1 วันกว่าจะมาถึงที่หมายที่มีสมุนไพรหายากที่พ่อเคยบอกเอาไว้2 พี่น้องรีบช่วยกันเก็บสมุนไพรอย่างขมักเขม้นจนได้ครบถ้วนแล้วแต่ทันใดนั้นเองล่ะครับเมฆดำเริ่มปกคลุมท้องฟ้าลมก็เริ่มพัดแรงขึ้นเรื่อยๆฝนหาใหญ่ก็เทกระหน่ำลงมาอย่างไม่ทันตั้งตัวทั้ง2เนี่ยนะครับพยายามที่จะหาที่หลบฝนแต่เวรกรรมก็ซ้ำเติมเมื่อมีน้ำป่าไหลมาตามเชิงเขาทำให้พื้นดินที่พวกเธอยืนอยู่เนี่ยพังทลายลงส่งผลให้2 พี่น้องตกลงไปในเหวลึกร่างของพวกเธอตกลงไปกองอยู่ใต้ต้นตะเคียนใหญ่คู่หนึ่งด้านล่างทั้ง2เนี่ยนะครับบาดเจ็บอย่างหนักจนไม่สามารถที่จะลุกไปไหนได้อีกเดือนกับดาวได้แค่พยายามคลานไปกุมมือกันและกันเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ลมหายใจจะค่อยๆหมดลงในขณะที่2 ชีวิตสิ้นสุดลงเจ้าแม่ตะเคียนทองผู้ปกปักรักษาป่าตะเคียนแห่งนี้ก็ปรากฏตัวขึ้นเจ้าแม่เนี่ยนะครับรู้ถึงจิตใจอันงดงามและการเสียสละของคู่แฝดคู่นี้เธอจึงบันดาลให้วิญญาณของฝาแฝดออกจากร่างให้ล่องลอยไปสิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนคู่เพื่อคอยปกปักรักษาป่าและช่วยเหลือชาวบ้านสืบต่อไปทางด้านหมอมนที่นอนป่วยอยู่ที่หมู่บ้านริมน้ำเมื่อเขาได้เห็นว่าพายุใหญ่กำลังโหมกระหน่ำลงมาอย่างหนักเขาก็เริ่มเป็นห่วงลูกสาวมากๆเขาได้แต่ภาวนาขอให้ลูกปลอดภัยจนกระทั่งพายุสงบลงลูกสาวฝาแฝดก็ยังไม่กลับมาบ้านสักทีหมอมนที่ป่วยอยู่เนี่ยก็เป็นห่วงมากๆเขาจึงตัดสินใจออกไปตามหาลูกสาวโดยมีชาวบ้านมารวมตัวกันเพื่อช่วยหมอมนในการตามหาลูกฝาแฝดของเขาด้วยจนในที่สุดนะครับพวกเขาก็ไปพบร่างไร้วิญญาณของเดือนและดาวอยู่ใต้ต้นตะเคียนคู่หมอมนเนี่ยก็ถึงกับเข่าซุดลงไปกองกับพื้นเมื่อได้เห็นร่างลูกสาวเขาคลานเข้าไปโอบกอดร่างอันเย็นเฉียบของลูกร้องไห้ออกมาด้วยความปวดร้าวแทบขาดใจในกระบุงของคู่แฝดเนี่ยนะครับเต็มไปด้วยสมุนไพรที่พวกเธอไปเก็บมาเพื่อช่วยชาวบ้านหมอมนและชาวบ้านที่ได้เห็นจึงพากันเช็ดน้ำตาแล้วช่วยกันฝังศพของทั้งคู่เอาไว้ใต้ต้นตะเคียนแล้วจึงนำสมุนไพรที่พวกเธอเก็บมาได้กลับไปยังหมู่บ้านเพื่อช่วยเหลือคนที่ป่วยตามความตั้งใจของ2 พี่น้องหมอมนเนี่ยนะครับทุ่มเทอย่างมากจนสามารถรักษาชาวบ้านทุกคนให้หายจากโรคร้ายได้สำเร็จแต่สุดท้ายหมอมนก็ต้องตายจากไปเพราะซึมเศร้าคิดถึงลูกๆและจากวันนั้นเวลาก็หมุนผ่านไปยาวนานถึง100 ปี
เรื่องราวของหมอมนและลูกฝาแฝดก็ได้กลายเป็นนิทานที่เล่าต่อๆกันมาในหลากหลายรูปแบบหมู่บ้านริมน้ำหลังเขาก็เจริญขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังคงล้าหลังกว่าที่อื่นๆอยู่นะครับเพราะหมู่บ้านเนี่ยยังไม่มีถนนตัดเข้ามาถึงจะต้องเดินทางออกจากหมู่บ้านด้วยเรือเท่านั้นและในหมู่บ้านนี้เองแหละครับมีเด็กหนุ่มกำพร้าคนหนึ่งนามว่าทิศเด็กกำพร้าที่ไร้ญาติขาดมิตรมีเพียงความเมตตาของชาวบ้านที่คอยเกื้อหนุนให้เขามีอาหารกินมีที่นอนจนเติบใหญ่ขึ้นมาได้ทุกวันนี้ซึ่งทิศเนี่ยนะครับเป็นหนุ่มที่ขยันขันแข็งเขาจะคอยออกไปรับจ้างแบกหามในตลาดริมน้ำอยู่ทุกวันเพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเขาจะได้ค้าขายและร่ำรวยเหมือนกับพ่อค้าแม่ค้าคนอื่นๆจนกระทั่งวันหนึ่งครับความคิดดีๆก็ผุดขึ้นมาในหัวของนายทิศเขาคิดว่าถ้าหากเขาเอาของป่าหายากจากหมู่บ้านไปขายที่ท่าน้ำในตัวเมืองได้เนี่ยคงจะขายดีและได้เงินมากแต่มันติดอยู่นิดนึงครับเนื่องจากทิศเนี่ยยังไม่มีเรือเลยสักลำเขาจึงคิดว่าจะเข้าไปตัดต้นตะเคียนต้นใหญ่ๆมาขุดทำเรือสักลำหนึ่งหนุ่มน้อยเนี่ยไม่รอช้าครับหยิบเอาขวานคู่ใจและของสำหรับทำพิธีกรรมเดินทางขึ้นไปป่าตะเคียนที่เชิงเขาเพื่อเสาะหาต้นตะเคียนที่เหมาะมาใช้ทำเรือหนุ่มทิศเนี่ยนะครับเดินวนไปวนมาอยู่นานจนไปพบกับต้นตะเคียนคู่ที่ยืนต้นสูงใหญ่ดูโดดเด่นมากทิศเนี่ยรู้สึกถูกชะตามากและเห็นว่าต้นตะเคียนคู่นี้เนี่ยมีขนาดเหมาะที่จะทำเรือเขาจึงตั้งพิธีขอขมาตามความเชื่อเพื่อที่จะตัดต้นไม้ต้นนี้โดยที่ไม่รู้เลยว่าต้นตะเคียนคู่นี้เนี่ยมีประวัติความเป็นมายังไงหลังจากทำพิธีเสร็จสิ้นแล้วนะครับทิศก็ลงมือตัดต้นตะเคียนต้นหนึ่งแล้วลากกลับไปยังกระท่อมริมน้ำของตนเองก่อนจะเริ่มขุดและตัดแต่งทำเรือของเขาอยู่นานนับเดือนจนในที่สุดเรือไม้ตะเคียนของทิศก็เสร็จสมบูรณ์จากนั้นล่ะครับนายทิศก็รวบรวมเงินเก็บทั้งหมดของตนเองไปซื้อสินค้าจากชาวบ้านแล้วตระเตรียมเอาลงเรืออย่างดีกะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะพายเรือไปขายในตลาดตั้งแต่เช้าตรู่แต่ทว่าตกดึกคืนนั้นเองล่ะครับวิญญาณของดาวนางตะเคียนในต้นไม้ก็ปรากฏกายขึ้นมองดูชายหนุ่มที่ตัดต้นตะเคียนของเธอมาทำเรืออย่างน่าเห็นใจมากกว่าจะคิดทำร้ายเพราะดาวเนี่ยเห็นถึงความมุ่งมั่นและความตั้งใจของทิศดาวเลยเมตตาอยากจะช่วยให้เขาประสบความสำเร็จในการค้าขายเธอจึงตัดสินใจปรากฏกายในร่างมนุษย์รอจนถึงเช้านายทิศเนี่ยนะครับตื่นขึ้นมาตั้งแต่ไกลโฮเพราะตื่นเต้นแต่เขาก็ต้องแปลกใจเมื่อได้เห็นหญิงงามคนหนึ่งนั่งนิ่งๆอยู่บนเรือของเขาทิศรีบวิ่งไปที่เรือพร้อมกับความสงสัยว่าหญิงสาวคนนี้เนี่ยหลงทางมาหรือว่าจะมาขโมยเรือของเขากันแน่แต่พอไปถึงเนี่ยดาวก็เอ่ยกับทิศด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มทันทีว่าเธอจะขออาศัยไปด้วยคนทิศเองเนี่ยก็งงๆนะครับแต่ก็เห็นว่าดาวเนี่ยน่าสงสารคิดว่าเธอคงเป็นกำพร้าเช่นเดียวกันกับเขาทิศจึงตอบตกลงที่จะให้ดาวเนี่ยไปช่วยขายของในวันนี้ด้วยทั้งสองจึงได้ลงเรือพายไปจนถึงตลาดใหญ่ริมแม่น้ำในเมืองแล้วก็เริ่มขายของทันทีการค้าขายของทิศและดาวเนี่ยนะครับเป็นไปอย่างคึกคักมีลูกค้ามาอุดหนุนมากมายและก็เป็นแบบนี้ทุกๆครั้งที่ทั้งสองเนี่ยเอาของจากป่ามาขายจนทิศเนี่ยเริ่มมีเงินเก็บประมาณหนึ่งเขาจึงนำเอาเงินเนี่ยนะครับไปสร้างบ้านใหม่แทนกระท่อมหลังเก่าแล้วเริ่มขยายกิจการทำสวนปลูกพืชผลในรั้วบ้านของตนเองเพื่อจะได้ไม่ต้องไปรับซื้อจากผู้อื่นอีกซึ่งความสำเร็จของทิศทุกๆขั้นตอนเนี่ยนะครับจะมีดาวอยู่เคียงข้างเสมอความรู้สึกของทิศจึงค่อยๆพัฒนาเป็นความรักโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าแท้จริงแล้วดาวนั้นเป็นนางไม้ในต้นตะเคียนเพราะฉะนั้นดาวจึงไม่พยายามที่จะสานต่อความสัมพันธ์และเตรียมที่จะบอกลาทิศโดยการพาทิศขึ้นไปยังป่าตะเคียนแล้วไปยังต้นตะเคียนคู่ที่ตอนนี้เนี่ยเหลือเพียงต้นเดียวที่อยู่ข้างกับตอไม้ที่ถูกตัดจากนั้นล่ะครับดาวก็เปิดเผยความจริงว่าเธอเนี่ยคือนางตะเคียนก่อนจะเอ่ยคำล่ำลากับทิศเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทิศก็ร่ำรวยอย่างที่หวังแล้วขอให้ทิศเนี่ยไปเริ่มต้นใหม่และไปแต่งงานกับหญิงสาวที่มีชีวิตจริงๆเถิดก่อนที่ร่างของดาวจะค่อยๆจางหายไป
ทิศที่ได้เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ตกใจมากเลยนะครับเขาเป็นคนที่กลัวผีอยู่แล้วจึงได้แต่ขนลุกและก็ยืนแน่นิ่งอยู่กับที่ก่อนที่น้ำตาจะค่อยๆไหลออกมาเขารวบรวมสติอยู่พักใหญ่เลยนะครับก่อนจะก้มกราบต้นตะเคียนด้วยความเคารพแล้วรีบออกจากป่ากลับบ้านไปอย่างไร้สติจนหลายวันผ่านไปทิศเนี่ยก็เริ่มทำใจและพยายามที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่โดยที่ไม่มีดาวแต่ยิ่งนานวันเข้าทิศก็ยิ่งตระหนักได้ว่าตนเองเนี่ยรักดาวมากและไม่อาจจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้หากไม่มีดาวอยู่เคียงข้างเขาจึงตัดสินใจเดินทางกลับไปยังต้นตะเคียนอีกครั้งเพื่อวิงวอนให้ดาวเนี่ยกลับมาอยู่ด้วยกันแต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ตามนะครับดาวก็ไม่ยอมปรากฏกายหรือแสดงอะไรให้ทิศเห็นอีกเลยและนับตั้งแต่นั้นมาล่ะครับทิศก็เริ่มหาวิธีต่างๆนานาเพื่อที่จะทำให้ตนเนี่ยมองเห็นวิญญาณได้แต่ว่าเขาก็ไม่เคยเห็นดาวเลยสักครั้งและทิศเนี่ยนะครับยังพยายามไปขอให้หมอผีสักคนช่วยเขาแต่ก็ไม่มีหมอผีคนไหนช่วยทิศเลยเพราะรู้ดีว่าความรักระหว่างคนกับผีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ทิศเนี่ยนะครับได้แต่ร้องไห้คร่ำครวญคิดถึงคนรักทุกวันจนกระทั่งเขาคิดสั้นหยิบเอาเชือกเดินไปที่ใต้ต้นตะเคียนในป่าเพื่อหวังจะปลิดชีพตนเองและหวังว่าวิญญาณของเขาจะได้พบกับดาวในโลกหลังความตายแต่ในขณะที่ทิศกำลังทำร้ายตัวเองเจ้าแม่ตะเคียนทองก็ปรากฏกายขึ้นแล้วห้ามทิศเอาไว้เพราะถึงแม้ว่าทิศจะตายไปแล้วแต่วิญญาณของทิศก็จะต้องไปชดใช้กรรมไม่มีวันที่จะได้พบกับดาวอย่างแน่นอนทำให้ทิศเนี่ยได้สติกลับคืนมาเขาล้มเลิกความตั้งใจที่จะตายแล้วพยายามวิงวอนขอให้เจ้าแม่เนี่ยช่วยเขาให้ได้อยู่กับดาวอีกครั้งแม้เจ้าแม่จะพยายามอธิบายให้ทิศเข้าใจแล้วว่าพวกเขาเนี่ยไม่อาจจะอยู่ร่วมกันได้แต่ทิศเนี่ยก็ยังคงไม่รับฟังยังคงร้องขอให้เจ้าแม่ช่วยเขาอยู่ตลอดเวลาเจ้าแม่ตะเคียนทองเนี่ยหนักใจมากที่ไม่อาจจะล้มเลิกความคิดของชายหนุ่มได้เธอก็เลยพูดถึงดอกตะเคียนทองในตำนานให้ทิศฟังว่าดอกตะเคียนทองนี้มันจะบานเพียงครั้งเดียวในรอบ100 ปีและตอนนี้มันก็กำลังจะบานอีกครั้งหากทิศหามันเจอได้ก็อาจจะพอมีโอกาสที่ทิศจะได้พบกับดาวได้อีกครั้งเมื่อทิศได้ฟังแบบนั้นเนี่ยเขาก็มีความหวังขึ้นมาทันทีเลยนะครับเจ้าแม่ก็เลยมอบใบตะเคียนนำทางให้กับทิศใบตะเคียนนี้นะครับทุกคนมันจะเรืองแสงตรงส่วนปลายเมื่อทิศเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องทิศจึงรีบกลับบ้านขนข้าวของที่จำเป็นขึ้นเรือของเขาทันทีก่อนจะเริ่มพายเรือไม้ตะเคียนล่องไปตามแม่น้ำผ่านลำห้วยและโขดหินไปยังทิศทางที่ใบตะเคียนบอกแน่นอนครับว่าการเดินทางเนี่ยย่อมไม่ราบรื่นและผ่านไปได้ง่ายๆหลังจากที่ทิศออกเดินทางมาได้ไม่กี่วันมันก็เกิดพายุใหญ่ขึ้นฝนตกอย่างหนักและเกิดน้ำป่าไหลหลากคลื่นน้ำป่าเนี่ยนะครับได้พัดเรือของทิศจนพลิกคว่ำร่างของเขาตกลงไปในน้ำอันเชี่ยวกรานทันใดนั้นเองล่ะครับพญานาคตนหนึ่งก็ทะยานตัวขึ้นมาจากใต้น้ำเอาหางเกี่ยวร่างของทิศแล้วดำดิ่งลงสู่เมืองบาดาลซึ่งพญานาคผู้นั้นก็คือนาคินีนางนาคที่กำลังออกไปเที่ยวเล่นแก้เบื่อแต่ดันมาเจอกับพายุใหญ่และชายหนุ่มผู้น่าสงสารที่กำลังจะตายเพราะน้ำป่านาคินีจึงช่วยทิศเอาไว้เธอคอยดูแลทิศที่นอนสลบไปนานถึง2 วันอย่างดีเมื่อทิศตื่นขึ้นและพบว่าตนเองอยู่ใต้เมืองบาดาลก็ตกใจมากนาคินีจึงแนะนำตัวและเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้กับทิศได้ฟังและบอกให้ทิศรู้ว่าเขาสามารถที่จะอยู่ที่นี่ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรทิศก็เลยกล่าวขอบคุณในน้ำใจของนาคินีแต่เขาเนี่ยไม่อาจจะอยู่ที่เมืองบาดาลได้เพราะจะต้องรีบไปตามหาดอกตะเคียนทองเพื่อให้ได้เจอคนรักของเขาอีกครั้งแม้นาคินีจะพยายามหว่านล้อมให้ทิศอยู่ต่อเพราะเธอเนี่ยหลงรักและผูกจิตกับมนุษย์คนนี้ไปเสียแล้วนาคินีเนี่ยนะครับบอกกับทิศว่าดอกตะเคียนทองนั้นมันเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าไม่เคยมีใครหามันเจอเลยสักคนแต่ทิศเนี่ยก็ยังคงมั่นคงไม่หวั่นไหวนาคินีเองที่เห็นใจทิศเธอจึงช่วยเหลือเขาโดยการพาทิศกลับขึ้นไปที่เมืองมนุษย์ตามที่เขาต้องการแต่ทว่าระหว่างที่2 คนพูดคุยกันอยู่นั้นเองล่ะครับพ
พญาวชิระนาคราชพ่อของนาคีนีก็ดันมาได้ยินบทสนทนาของทั้งคู่พอดีและเขาเนี่ยสนใจเรื่องดอกตะเคียนทองในตำนานมากเพราะมันจะช่วยเพิ่มความสามารถในการควบคุมธาตุทั้ง4และช่วยให้พญาวชิระนาคราชเนี่ยครอบครองทั้งโลกมนุษย์และโลกบาดาลได้ง่ายขึ้นพญาวชิระนาคราชจึงรีบขัดขวางไม่ให้ทิศกลับขึ้นสู่โลกมนุษย์แล้วให้ทหารจับตัวทิศมาเค้นถามว่าต้นตะเคียนที่ออกดอกเป็นสีทองเนี่ยมันอยู่ที่ไหนแต่ทิศเนี่ยก็ปิดปากเงียบไม่ยอมตอบไม่ว่าเขาจะถูกทรมานแค่ไหนเขาก็ไม่ปริปากออกมาเลยสักคำพญาวชิระนาคจึงขังทิศเอาไว้ที่เมืองบาดาลต่อไปจนกว่าที่เขาจะให้สิ่งที่ต้องการทิศเนี่ยนะครับต้องอยู่ในคุกอย่างทุกข์ทรมานแม้นาคินีจะคอยส่งข้าวส่งน้ำให้เขากินแต่ทิศก็ไม่ยอมนิ่งเฉยพยายามที่จะงัดแงะและก็เอาร่างเนี่ยกระแทกกรงจนเกิดบาดแผลเต็มร่างกายกระทั่งเวลาผ่านไปนานถึง4 วันนาคินีที่เห็นความทุกข์ทรมานของทิศเธอก็ทนไม่ได้เลยตัดสินใจช่วยทิศหนีออกมาจากคุกแปลงกายเป็นนาคพาทิศทะยานขึ้นสู่ผิวน้ำพวกทหารนาคที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็ไม่นิ่งเฉยนะครับรีบตามขึ้นไปยังโลกมนุษย์ด้านบนแล้วเข้าโจมตีนาคินีทันทีนาคินีก็พยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อต่อสู้ปกป้องทิศให้ปลอดภัยจนสุดท้ายเธอก็สามารถกำราบทหารนาคได้สำเร็จแต่นาคินีเองเนี่ยก็บาดเจ็บอยู่ไม่น้อยเลยนะครับเธอรีบคืนร่างกลับเป็นคนเข้าไปหาทิศก่อนจะล้มลงเพราะหมดแรงแล้วบอกให้ทิศเนี่ยไปตามหาดอกตะเคียนทองต่อให้เจอแต่ทิศเนี่ยนะครับก็ไม่อาจที่จะทิ้งนาคินีไปได้เขาพยุงร่างเธอขึ้นมาแล้วค่อยๆพากันเดินไปตามหาเรือที่ถูกกระแสน้ำพัดไปกองอยู่บนฝั่งเมื่อเจอแล้วทิศก็จัดการเตรียมเรือให้กลับมาแล่นในน้ำได้อีกครั้งก่อนจะพานาคินีขึ้นเรือแล้วออกเดินทางร่วมกันต่อไปฝ่ายพญาวชิระนาคราชหลังจากที่รู้ว่าลูกสาวเนี่ยช่วยนักโทษหลบหนีเขาก็โกรธมากๆเร่งจัดเตรียมบริวารเดินทางขึ้นบกทันทีแล้วสะกดรอยตามทิศกับนาคินีไปอย่างเงียบๆเพื่อหวังจะให้ทั้งสองเนี่ยพาไปหาดอกตะเคียนทองในตำนานทิศและนาคินีเนี่ยนะครับพายเรือไปตามแม่น้ำตามเส้นทางที่ใบตะเคียนทองบอกแต่จู่ๆเนี่ยพวกเขาก็แล่นเรือมาเจอกับไฟป่ารอบข้างทั้ง2 ริมฝั่งแม่น้ำเนี่ยนะครับเต็มไปด้วยเปลวไฟและสัตว์ป่าที่กำลังหนีความตายนาคินีเนี่ยพยายามขอให้ทิศหยุดเรือสักพักเพื่อที่จะให้เธอได้ช่วยดับไฟให้กับสัตว์ป่าแต่ทิศที่เหลือเวลาอยู่ไม่มากเขาก็ไม่อยากจะหยุดเรือจึงพยายามมองไปที่จุดหมายและไม่สนใจสิ่งรอบข้างจนกระทั่งทิศได้ยินเสียงร้องไห้ของเด็กหญิงคนหนึ่งดังออกมาจากกองไฟด้วยจิตใต้สำนึกของทิศที่เป็นคนดีอยู่ไม่น้อยเขาจึงไม่อาจที่จะพายเรือต่อไปได้ก็เลยรีบหันหัวเรือขึ้นฝั่งทันทีนาคินีที่แม้ตอนนี้จะบาดเจ็บหนักเธอก็ยังพยายามใช้พลังเรียกน้ำไปดับไฟป่าทันทีไม่นานนักพวกเขาก็ได้เจอกับเด็กหญิงอายุราว7 ขวบนั่งร้องไห้อยู่ทิศก็รีบเข้าไปอุ้มเอาเด็กหญิงมาขึ้นเรือก่อนจะปลอบขวัญให้เด็กน้อยสงบจิตสงบใจลงเด็กน้อยคนนี้เนี่ยนะครับบอกว่าเธอเนี่ยชื่อแก้วเธอออกมาหาของป่ากับพ่อแม่แต่ดันตกอยู่ในวงล้อมของไฟป่าพ่อแม่ของเธอเนี่ยหนีไม่ทันก็เลยถูกไฟป่าคลอกตายทิศได้แต่เวทนาและเห็นใจแก้วที่กลายเป็นกำพร้าเหมือนกับตนเองก่อนจะมองไปดูนาคินีที่แม้ว่าตอนนี้จะบาดเจ็บนักแต่เธอก็พยายามที่จะช่วยเหลือผู้อื่นและก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยทิศเริ่มจะรู้สึกอะไรบางอย่างกับนาคินีแล้วด้วยนะครับเมื่อไฟป่าสงบลงทั้ง3จึงออกเรืออีกครั้งเรือตะเคียนของทิศที่บรรทุกความหวังความเศร้าและความรักค่อยๆไหลตามสายน้ำเข้าสู่ม่านหมอกทั้ง3ได้แต่งุนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้นพวกเขามองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากผิวน้ำใกล้ๆทิศเนี่ยนะครับจึงพยายามหยิบใบตะเคียนขึ้นมาดูเส้นทางแต่ใบตะเคียนนำทางนั้นมันกลับเหี่ยวแห้งไปแล้วฝ่ายนาคินีเองก็พยายามที่จะใช้เวทมนต์เพื่อจะพาทุกคนออกจากม่านหมอกแต่มันกลับทำไม่ได้เหมือนมีบางอย่างกดพลังของเธอเอาไว้ไม่นานนักครับเรือตะเคียนก็ค่อยๆลอยมาเกยที่ฝั่งแม่น้ำแห่งหนึ่งที่นั่นเองทั้ง3ได้เจอกับซากปราสาทหินผุพังไร้สิ่งมีชีวิตทางเข้าปราสาทเนี่ยก็เต็มไปด้วยรูปปั้นของนางไม้ที่ยืนเรียงรายกันเป็นจำนวนมาก
และที่สุดทางเดินของปราสาทหินนั่นเองล่ะครับมีต้นตะเคียนต้นหนึ่งยืนต้นสูงใหญ่เพียงลำพังและมันกำลังออกดอกสีทองสวยอร่ามราวกับแสงจันทร์ทิดรู้ได้ทันทีว่านี่คือดอกตะเคียนทองในตำนานที่เขาตามหาเขาไม่รอช้าครับรีบเข้าไปเก็บเอาดอกตะเคียนทองจากต้นนั้นมา1 พวงอย่างเบามือข้างๆเนี่ยก็มีนาคินีและเด็กหญิงแก้วที่ยิ้มดีใจไปด้วยแต่ทันใดนั้นล่ะครับแผ่นดินกลับเริ่มสั่นไหวอย่างรุนแรงก่อนจะมีนาคจำนวนมากแทรกแผ่นดินแล้วทะยานตัวขึ้นมาต่อหน้าพวกเขาความรุนแรงของแผ่นดินไหวเนี่ยนะครับทำให้ปราสาทหินค่อยๆถล่มลงมาต้นตะเคียนกับดอกสีทองของมันก็ค่อยๆเลือนหายไปเมื่อรับรู้ถึงอันตรายทิพย์นาคินีและก็แก้วเนี่ยนะครับพยายามวิ่งหนีเหล่าพญานาคแต่มันก็ไม่ทันครับทุกคนนาคินีจึงตัดสินใจแปลงกายเป็นนาคแล้วเข้าไปต่อสู้เพื่อต้านพวกนาคเอาไว้จะได้ถ่วงเวลาให้ทิพย์รีบพาแก้ววิ่งหนีไปแต่ทว่าความเลวร้ายมันยิ่งทวีคูณขึ้นครับเมื่อแผ่นดินสั่นไหวจนทำให้พื้นดินแยกออกจนเด็กหญิงแก้วเนี่ยพลัดตกลงไปในรอยแยกแต่ยังดีที่ทิดเนี่ยรีบกระโดดไปคว้าเอามือของแก้วไว้ได้ทันแต่การพยายามช่วยเหลือแก้วในครั้งนี้เนี่ยมันได้ทำให้ดอกตะเคียนทองที่เพิ่งเก็บมาหลุดมือลงไปในรอยแยกดอกไม้ล้ำค่าค่อยๆร่วงหายไปในรอยแตกแต่ทิดก็ไม่มีเวลาแม้ที่จะคิดเสียดายเพราะต้องรีบพาแก้วขึ้นมายังที่ปลอดภัยให้เร็วที่สุดแต่เรื่องเลวร้ายก็ยังไม่จบลงเท่านี้ครับทุกคนเพราะพญาวชิระนาคราชได้เข้ามาจับตัวทั้งสองเอาไว้เพื่อที่จะชิงเอาดอกตะเคียนทองแต่เมื่อทิดบอกว่าเขาได้ทำมันหายไปแล้วพญาวชิระนาคราชก็โกรธมากเขาคืนร่างกลับเป็นนาคทันทีแล้วพุ่งตัวเข้าหาทิดเพื่อที่จะใช้เขานาคแทงทิดให้ตายตอนนั้นเองล่ะครับนาคินีก็รีบเลื้อยเข้ามาแล้วเอาตัวมาขวางเอาไว้ได้ทันนาคินีเนี่ยนะครับถูกเขานาคแทงทะลุลำตัวร่างของเธอค่อยๆกลายเป็นคนนอนจมกองเลือดอยู่ที่พื้นทิดรีบเข้ามารับร่างของนาคินีเอาไว้และร้องไห้ออกมาอย่างหนักฝ่ายพญาวชิระนาคราชเมื่อเห็นลูกสาวกำลังจะตายเพราะฝีมือตัวเองก็รีบกลับคืนร่างเป็นคนเข้ามาหาลูกสาวและพยายามใช้พลังอำนาจที่มีเนี่ยรักษาลูกแต่มันก็ไม่สำเร็จเพราะลมหายใจของนาคินีได้หมดลงไปแล้วท่ามกลางความเศร้านี้เองแหละครับเด็กหญิงแก้วที่เฝ้าดูอยู่ก็ค่อยๆกลายร่างเป็นนางตะเคียนที่มีใบหน้าเหมือนกับดาวมากๆซึ่งแท้ที่จริงแล้วเธอก็คือเดือนพี่สาวฝาแฝดของดาวที่ได้รับภารกิจให้มาช่วยเหลือทิดในการตามหาความรักครั้งใหม่ไม่นานหลังจากนั้นครับดาวและเจ้าแม่ตะเคียนทองก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกันทิดเนี่ยตกใจมากเมื่อได้เจอกับเจ้าแม่ตะเคียนทั้ง3ดาวเนี่ยนะครับเดินเข้ามาหาทิดพร้อมกับดอกตะเคียนทองที่เขาทำหายไปก่อนจะบอกกับทิดว่าดอกตะเคียนทองดอกนี้100 ปีจะออกดอกแค่ครั้งเดียวและมันจะช่วยให้ทิดได้อยู่กับคนที่รักได้แค่ทิดขอกับมันทิดเนี่ยรู้สึกดีใจมากเลยนะครับที่ได้เจอกับดาวอีกครั้งเขาขอบคุณดาวและเจ้าแม่ตะเคียนทองรวมทั้งแก้วที่ช่วยเหลือเขาในการทำภารกิจจนสำเร็จทิดค่อยๆหลับตาลงแล้วอธิษฐานให้ตนเองได้อยู่ครองคู่กับคนรักตามที่ตั้งใจเอาไว้ทันใดนั้นล่ะครับดอกตะเคียนทองก็เปล่งแสงแล้วก็หายไปดาวเนี่ยยิ้มให้กับทิดอย่างมีความสุขก่อนที่จะค่อยๆเลือนหายไปพร้อมกับนางตะเคียนทั้งสองทันใดนั้นล่ะครับนาคินีก็ฟื้นกลับมามีชีวิตอีกครั้งในกายมนุษย์ทิดเนี่ยไม่รอช้าครับรีบเข้าไปหานาคินีพูดทักทายกับเธอว่ายินดีต้อนรับกลับมานะพญาวชิระนาคราชเนี่ยก็ดีใจมากๆเลยนะครับรีบกล่าวขอโทษลูกซึ่งนาคินีเองเนี่ยก็ให้อภัยพ่อของตนเองแล้วบอกกับพ่อว่าเธอรักมนุษย์คนนี้และตอนนี้เนี่ยเธอก็กลายเป็นเพียงคนธรรมดาแล้วไม่สามารถที่จะกลับลงไปอยู่แบบนาคได้อีกต่อไปแล้วพญาวชิระนาคราชจึงกอดลาลูกสาวพร้อมกับมอบแก้ววิเศษที่เอาไว้ใช้เรียกตนให้กับลูกก่อนจะลากลับลงสู่เมืองนาคเหลือก็แต่เพียงนาคินีและทิดทั้งสองเนี่ยนะครับมองหน้ากันก่อนที่ทิดเนี่ยจะเอ่ยปากชวนกับนาคินีว่าไปอยู่ด้วยกันไหม
นาคินีก็อมยิ้มพร้อมกับพยักหน้าตกลงทั้งสองจึงเดินทางกลับไปที่เรือแล้วนั่งเรือกลับสู่หมู่บ้านริมน้ำด้วยกันนับตั้งแต่นั้นมาล่ะครับทิดและนาคินีก็ช่วยกันทำไร่ทำสวนและก็ค้าขายใช้ชีวิตร่วมกันในหมู่บ้านริมน้ำที่พวกเขาเนี่ยร่วมกันสร้างมันขึ้นมาอย่างมีความสุขตลอดไปครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของนาคินีลิขิตนาคเงาตะเคียนที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย